ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีสว่างรวมถึงของขอให้สัมภาระของท่านลงให้ถูกต้องในกรมต้องได้ไหมกรมต้องที่เกิดในการชนะที่1เป็นกรมต้องติดกับวันที่4/8ต้นทางสถานีสว่างรถไฟทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ